เป็นเมืองหน้าด่านมุกดาหารงามเด่นแผ่นดินร่มเย็นตั้งอยู่ริมฝั่งคลองสวรรค์เขตเมืองชงชั่วบ้านพี่เมืองน้องมาเด้อพี่น้องมาเที่ยวมายามมุกดาหารบ้านเฮามาเด้อพี่น้องมาเที่ยวมายามมุกดาหารบ้านเฮาเกิดเมืองงามตั้งอยู่หม่องนี้เมื่อเจ้าจันทากินนรีมาสร้างบ้านสร้างเมืองเรืองนามเมืองที่มี8 ชนเผ่าเมืองที่มีแต่คนน้ำใจงามแหล่งท่องเที่ยวก็มีแต่หม่องงามแหล่งท่องเที่ยวก็มีแต่หม่องงามมีวัฒนธรรมประเพณีหลากหลายมาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเที่ยวมายามมุกดาหารบ้านเฮาที่12ของ14เป็นวิธีที่อยู่คือเก่าบุญกองเข้าไขประตูเล้าประเพณีที่บ่เคยสูญหายประเพณีแห่กันล้อมเป็นตาสอนได้บุญสุขใจออกพรรษาก็ยังมีบุญใหญ่ออกพรรษาก็ยังมีบุญใหญ่แข่งเรือลาวไทยมุกดาหารสวรรค์เขตมาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเที่ยวมายามมุกดาหารบ้านเขามีหมอลำพี่ฟ้าช่วยรักษาคนป่วยให้เศร้าเขามีพิธียาวที่หมู่เฮายังคงสืบสานมาเบิ่งโซทางบังมาผูกแขนบายสีสู่ขวัญลำพญาย่อยหัวดอนตาลลำพญาย่อยหัวดอนตาลก็เป็นตาฟังแล้วมวนลามาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเที่ยวมายามมุกดาหารบ้านเฮาแก่งกระเบาอยู่ที่ว่านใหญ่น้ำตกเย็นสายตาโตนน้องสูงเรียนเชิญพี่ป้าน้าลุงผู้พาเถิบอำเภอเมืองและดอนตาผู้หมูนิคมคำสร้อยก็งามไม่น้อยมีชื่อมานานหมู่บ้านเชิงวัฒนธรรมหมู่บ้านเชิงวัฒนธรรมยังมีให้เบิ่งอยู่ชุมชนบ้านกูมาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเที่ยวมายามมุกดาหารบ้านเฮามุกดาหารเมืองดีน่าเที่ยวให้ได้มาเที่ยวสิมีแต่ความโชคดีองค์พระใหญ่ศักดิ์สิทธิ์อีหลีสาธุชนกราบไหว้บูชาองค์พ่อนาคายิ่งใหญ่ไหว้ขอพรปู่ศรีมุกดาอยากชมเมืองที่สวยงามจับตาอยากชมเมืองที่สวยงามจับตาขึ้นหอแก้วชมเมืองสองฝั่งมาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเที่ยวมายามมุกดาหารบ้านเฮามาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเที่ยวมายามมุกดาหาร